วดมนต์ก่อนนอนบทสั้นๆสวดเพื่อเปลี่ยนชีวิตหนุนนำชีวิตให้ดีขึ้นสวดทุกคืนก่อนนอนชีวิตเจริญมากยิ่งขึ้นบทสวดมนต์ก่อนนอนสั้นๆถ้าพร้อมแล้วเริ่มสวดกันเลยใช้สองมือประนมแล้วทำจิตใจให้สงบจากนั้นให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วตั้งจิตตามบทสวดมนต์ก่อนนอนดังต่อไปนี้บทสวดมนต์ก่อนนอนอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบหนึ่งครั้งสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนมัสสามิกราบหนึ่งครั้งสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิกราบหนึ่งครั้งพุทธะบูชามหาเตชะวันโตข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชะธรรมะบูชามหาปัญญาวันโตข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่สังฆะบูชามหาโภคะวาโหข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติติโลกะนาถังระตะนัตยังอภิปูชยามิข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้ง3 31ภพภูมิวันทามิเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนสุปฏิตะทิตังสารีริกธาตุขอบูชากราบไหว้พระสถูปซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตามที่ต่างๆมหาโพธิงชินะโยจะพุทธรูปังสกะลังสทาขอบูชากราบไหว้พระพุทธรูปทุกพระองค์และตนพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ทิสาทิโสเอหิภูมิโมอมมะภูมิมาอาคัตฉันตุข้าพเจ้าขอสักการะบูชาพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีและพระแม่คงคาทุกทิศทุกทางทั่วสากลพิภพมนุษย์สานังสหายังปิโยเทวาสีหราชาเอหิจิตังปิยังมะมะขอมนุษย์ทั้งหลายองค์เทพเทวาทั้งหลายสัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลายจงมีจิตที่เป็นมิตรสามัคคีกับข้าพเจ้าด้วยเทอญเมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วจะให้ดีมากขึ้นอีกโดยควรทำสมาธิต่ออีกประมาณ5นาทีโดยการนอนภาวนาท่องในใจด้วยคำว่าพุทโธคือพุทเมื่อหายใจเข้าโธเมื่อหายใจออกพร้อมกับการนอนหลับได้เลยกราบสาธุสาธุสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ